งโตไม่ทราบนามผู้แต่งสิงโตสิงโตเจ้าป่าไปทำอะไรมาผมเฝ้าลุงรักต่อไปเด็กๆร้องตามคุณครูนะคะสิงโตสิงโตเจ้าป่าสิงโตสิงโตเจ้าป่าไปทำอะไรมาผมเฝ้าลุงรังไปทำอะไรมาผมเฝ้าลุงรังต่อไปเรามาร้องพร้อมๆกันนะคะสิงโตสิงโตเจ้าป่าไปทำอะไรมาผมเฝ้าลุงรังเก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเพลงที่เด็กๆร้องเด็กๆเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะสิงโตสิงโตสิงโตอาศัยอยู่ที่ไหนคะในป่าเก่งจังเลยวันนี้คุณครูมีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะภาพที่หนึ่งสิงโตภาพที่สองช้างเรามาดูว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษของสัตว์ทั้ง5ตัวนี้เขาอ่านออกเสียงกันยังไงนะคะตัวที่หนึ่งนะคะสิงโตสอสิงโตภาษาอังกฤษก็คือ L lion ไหนเด็กๆลองออกเสียงสิคะสอสิงโตสิงโตL lion แอลไลออน เก่งมากค่ะตัวที่สองชอช้าง elephant เลเฟน เก่งมากค่ะเราได้เรียนรู้เรื่องสัตว์ป่ามาเด็กๆจำได้ไหมจำได้ไหมคะจำได้ตัวที่หนึ่งสิงโตคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะแอลไลออน เก่งจังเลยค่ะตัวที่สองช้างภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ elephant ช้างเก่งมากค่ะตัวที่สามยีราฟภาษาอังกฤษว่ายังไงคะจีราฟเก่งมากค่ะตัวที่สี่เสือภาษาอังกฤษว่ายังไงคะทีไทเกอร์เสือนะคะตัวที่ห้ากวางภาษาอังกฤษว่ายังไงคะดีเดียเด็กๆเก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยเราได้เรียนรู้เรื่องสัตว์ป่ากันมาแล้ววันนี้คุณครูจะให้เด็กๆวาดรูปสัตว์ป่าที่เด็กๆชื่นชอบนะคะคุณจะแบ่งกลุ่มให้เด็กๆ5 กลุ่มนะคะลองนับสิคะลูก1ไหนใครนับ1ยกมือค่ะมาอยู่กับน้องโชกุนค่ะไหนใครนับ2ยกมือค่ะมาอยู่กับน้องอีคิวค่ะต่อไปใครนับ3ยกมือค่ะต่อไปนะคะคุณครูจะแนะนำอุปกรณ์ที่เราใช้ก่อนนะคะกระดาษ A4 ที่ว่างเปล่าให้เด็กๆนะคะ2ก็คือดินสอให้แต่ละกลุ่มนะคะไหนตัวแทนกลุ่มมารับอุปกรณ์เลยค่ะเด็กๆเสร็จหรือยังคะเสร็จแล้วให้ตัวแทนกลุ่มเก็บดินสอให้คุณครูหน่อยค่ะนี่คุณครูจะให้ตัวแทนกลุ่มมานำเสนอ
น้องพอดวาดรูปอะไรคะไหนยีราฟคะนี่สิไหนคะนี่เหรอคะสวยจังเลยวาดรูปอะไรดีคะช้างรูปอะไรดีคะแล้วอันนี้รูปอะไรคะกวางอันนี้ล่ะคะสวยไหมคะเพื่อนๆสวยไหมคะสวยตบมือให้น้องพอดหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ ช้างยีราฟกวาง สวยไหมคะเพื่อน สวย ๆตบมือให้น้องอีคิวหน่อยค่ะ